สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jackie World Thailand ช่องที่เต็มไปด้วยความฝันแรงบันดาลใจและงานฝีมือของผมตะวันนะครับผมก็ก่อนที่จะมาดูกันว่าวันนี้ตะวันมีอะไรมาแนะนำนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าหากมีคำแนะนำอย่างไรนะครับผมก็ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้มาพร้อมหน้ากากอนามัยนะผมก็ธรรมดาฮะแต่วันนี้เราจะมาพรีเซนต์สายคล้อง Smash นะครับผมนี่ก็ตัวสายคล้องแม่ของผมนะครับผมก็คือจะเป็นงานหนังแท้นะครับผมก็ตัวข้อต่อจะเป็นงานโลหะเกรดพรีเมียมพร้อมตัวเกี่ยวเป็นแบบหนังแท้เช่นกันนะครับผมก็การใช้งานง่ายมากต้องบอกว่าดีไซน์ดูแบบธรรมดาแต่มีความหรูหราอยู่ในตัวนะครับผมก็การใช้งานง่ายมากครับผมเนาะก็นี่ฮะเข้าไปแบบนี้ด้านข้างครับผมก็เป็นกระดุมแป๊กแบบนี้ครับผมตัวตรงนี้เป็นหนังแท้โลหะเป็นเกรดพรีเมียมตัวซ้ายเป็นสายหนังถักขนาด4มิลลิเมตรนะครับผมก็เข้าแบบนี้เลยครับผมสองข้างฮะนี่สำหรับท่านใดนะผมที่ชอบความแบบดูแบบเรียบๆธรรมดาแต่มีความหรูหราที่ไม่เหมือนใครผมขอแนะนำมากๆเลยนะครับผมก็มาดูว่าในตัวสายเนี่ยความยาวประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าจากปลายด้านนี้นะครับผมถึงปลายอีกด้านหนึ่งนะครับผมความยาวอยู่ที่ประมาณ60เซนติเมตรยังไม่รวม2ด้านนี้นะครับผมก็เป็นเสร็จแล้วจะประมาณ70เซนติเมตรนะครับผมก็ตัววัสดุเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมหมดเลยนะเป็นเกรดพรีเมียมหมดเลยนะครับผมก็มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับผมก็จะมีสีน้ำตาลธรรมชาติซึ่งเป็นหนังฟอกฝาราคาจะสูงนะครับผมแต่เราขายราคาพิเศษนะครับผมก็จะมีสีน้ำตาลธรรมชาติสีดำสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ฮะนี่พอติดมาก็จะเป็นแบบนี้ฮะดีไซน์เป็นแบบนี้ถ้าสนใจสินค้านะผมตอนนี้ก็คือเหลือของในสต็อกแค่ประมาณ10ชิ้นนะครับผมก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับผมตามข้อมูลนี้นะครับผมก็ย้ำว่างานของเราเป็นงานเกรดพรีเมียมหนังแท้นะครับผมก็ราคาพิเศษนะครับผมงั้นก็ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ